อนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านในวันนี้ก็มาฟังธรรมะและก็เจริญสมาธิกันการเจริญสมาธิเนี่ยเราก็ต้องมีความเข้าใจที่ชัดเจนและก็ในขณะเดียวกันเราก็ต้องลงมือปฏิบัติด้วยเช่นกันถ้าหากว่าเราความรู้ไม่ทั่วถึงการปฏิบัติมันก็ไปไม่ถึงเหมือนกันอันนี้การทำสมาธิเนี่ยอันดับแรกเลยเราก็ต้องมีอารมณ์ที่จะคิดอารมณ์ที่จะตรึกตรองที่จะอยู่เพราะสมาธิหมายความว่าทำใจให้สงบทำใจให้นิ่งการจะทำใจให้นิ่งทำใจให้สงบได้นั้นก็ต้องมีที่ที่พักมีที่ที่เก็บหรือมีที่ที่วางใจเอาไว้อันเนี้ยเรียกว่าอารมณ์กรรมฐานหรือว่าเอาอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เรียกว่าฐานที่ตั้งก็ได้เมื่อฐานที่ตั้งมีแล้วเราก็ต้องมีความเพียรเรียกว่าบริขารก็คือต้องมีอะไรมาประกอบเพื่อจะได้เกิดสมาธิแต่นี้การที่ทำให้มีความสงบหรือความสบายด้วยการที่ตั้งใจให้นิ่งตั้งใจให้ว่างอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอันนี้เรียกว่าสมาธิภาวนาซึ่งหมายความว่าการเจริญทำให้ความสงบทางภายในเกิดขึ้นดังนั้นสมาธิภาวนาในที่นี้ก็คือหมายความว่าเรามีอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งกำหนดเอาไว้แล้วเพื่อที่จะกำหนดรู้และเมื่อมีการกำหนดรู้เรามีความเพียรพยายามในการที่จะทำให้เจริญก็จะมีความสงบพร้อมๆกับกุศลธรรมทั้งหลายมันเกิดขึ้นทีนี้อารมณ์ที่ตั้งที่ว่านั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ามักจะนึกถึงมักจะพูดถึงเรื่องสติปัฏฐานสี่นั่นก็คือการพิจารณาเห็นกายพิจารณาเห็นเวทนาพิจารณาเห็นจิตพิจารณาเห็นธรรมนั่นเองธรรมก็ในที่นี้หมายความว่าการส่งไว้ในทางกุศลธรรมในพุทธศาสนาก็คือหมายถึงตั้งไว้ในกุศลธรรมให้เจริญในกุศลธรรมนั่นเองรู้เห็นสภาพธรรมที่มันทรงเอาไว้ตามธรรมชาติของมันเองนั่นเรียกว่าธรรมะการพิจารณาดูกายอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นวัตถุเป็นสิ่งที่เราเรียกว่ารูปซึ่งเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้นะเราสามารถยกย้ายได้เราสามารถเห็นความเสื่อมของอารูปนั้นได้แต่โดยธรรมชาติของรูปก็คือไม่สามารถจะมีความรู้สึกนั้นได้เช่นกายของเรานั้นเรามักจะนึกว่ากายเรารู้สึกตัวแต่ที่จริงก็คือกายนี้รู้สึกไม่ได้มันเป็นสิ่งที่นะมหาพุทธรูปทั้งสี่เป็นเหตุปัจจัยทำให้มันเกิดขึ้นอยู่ ถ้าหากว่าร่างกายนี้รู้สึกได้ก็เท่ากับว่าถึงจะเราตายไปเราก็ต้องมีความรู้สึกนั้นนั่นเองแต่เมื่อเราตายไปแล้ววิญญาณมันออกไปแล้วร่างกายนี้ก็จะรู้สึกไม่ได้มีแต่จะเสื่อมโทรมสลายไปสุดท้ายก็ร่วมกับดินไปถ้าไม่เผาส่วนคำว่าเวทนาจิตและธรรมนั่นก็เรียกว่านามธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสัมผัสไม่ได้แต่เรารู้ได้
เรายกย้ายไปไม่ได้แต่เราสามารถกำหนดรู้ได้นั่นเองแต่จุดประสงค์ของการกำหนดรู้กายก็ดีเวทนาก็ดีนั้นก็คือเพื่อรู้จิตนั่นเองเพราะรู้จิตนั้นนะคือเป็นอ่าสภาวะที่ละเอียดที่เราควรจะต้องรู้ คนเรามักจะเข้าใจก็คือว่าการทำสมาธิก็ให้รู้ตามสภาพธรรมตามความเป็นจริงไปเรื่อยๆแต่ที่จริงแล้วการทำสมาธิไม่ใช่รู้ไปเรื่อยๆแต่เราต้องรู้ว่าที่ไหลไปนั้นคือเพราะอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาดูธรรมบทข้อแรกเลยที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้นะมโนปุพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมัยสาเจปดุตเทนะภาสติวากโรติวามนสาเจอ่าภาสติวากโรติวาตโตนังทุกขมโนเวติจักกังวะวะหะโตปะดัง เป็นธรรมบทแรกเลยทีเดียวและธรรมบทที่สองก็คือฉายาว่าอนาปายนีซึ่งหมายความว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นเอ่อผู้นำก่อนถ้าหากว่าเราอ่าคิดดีถ้าหากว่าเราคิดไม่ดีทำก็ดีพูดก็ดีสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นอกุศลที่จะส่งผลให้เรามีความทุกข์แต่ตรงกันข้ามถ้าหากว่าเราคิดดีทำดีเนี่ยผลที่จะได้นั้นก็คือความสุขเปรียบเสมือนสิ่งที่พามาติดตัวเราเหมือนเงานั้นการทำสมาธินี่ก็คือเพื่อจะรู้จิตว่าอย่าให้จิตของเรานั้นไหลไปในตามธรรมชาติของมัน ถ้าหากว่าเราปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติของมัน มันก็มักจะไปลงไปที่อกุศลธรรมมากกว่าไปทำคิดแต่ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีซะมากกว่าไปทำสิ่งที่ดีมันเป็นธรรมดาของจิตที่อันไหนที่จะทำให้เพลิดเพลินมันก็จะไปอันนั้นนะไปยึดเอาอารมณ์นั้นๆไป เมื่อยึดเอาอารมณ์นั้นไปแล้วนะจิตมันก็จะเพลิดเพลินกับอารมณ์นั้นๆและมักจะเป็นอารมณ์นั้นก็คืออกุศลกรรมอกุศลธรรมซึ่งเหมือนกับว่านะอยากก็คือขโมยคนอื่นขโมยของคนอื่นหรือว่าเบียดเบียนคนอื่นหรือว่าพูดสิ่งที่ไม่เป็นความจริงเบียดเขาเรียกว่าเบี่ยงเบนไปเรื่องอื่นอย่างนี้ แต่ว่าการทำสมาธิก็คือเราจะมารู้ว่าการที่จิตเนี่ยชอบไหลไปในอารมณ์ที่เป็นอกุศลเนี่ยเราต้องหยุดมันให้ได้เนี่ยอันเนี้ยเรียกว่าความเพียรการทำสมาธิภาวนาก็ต้องมีเพียรตรงนี้ความเพียรเนี่ยเรามักจะเข้าใจก็คือเอาใจมาใส่ใจในอารมณ์เท่านั้นแต่ที่จริงก็คือการความเพียรในทางพุทธศาสนาการเจริญสมาธิเนี่ยก็คือ หมายความว่าความเพียรในการที่จะไม่ให้อกุศลธรรมนั้นเข้ามาแทรกในจิตสันดานของเราจิตที่ชอบไหลไปในอกุศลก็หยุดมันไปในทางที่อกุศลเมื่อเราหยุดได้แล้วนะอันที่มีอยู่ในใจนะนะฝังลึกอยู่ในใจที่เป็นอกุศลธรรมทั้งหลายเนี่ยเราก็ค่อยๆขัดเกลามันไปทีละอันทีละอันไป การคัดกลาวนี้เราทำที่เดียวไม่ได้ต้องทำบ่อยๆต้องทำอย่างช้าๆต้องทำอย่างแบบอ่าอะไรว่าสม่ำเสมอต้องมีความขันติมันไม่สามารถที่จะคัดกลาวได้ฉับพลันทีเดียวที่เราจะทำได้มันต้องทำบ่อยๆขัดเกลาบ่อยๆนะบางทีโดยความที่เราประมาทนะวันหนึ่งไม่เป็นไรนะก็ให้ปล่อยให้จิตมันไปในอกุศลธรรม
มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นคำว่าวันหนึ่งหรือครั้งหนึ่งก็จะมีครั้งที่2ครั้งที่3เพราะฉะนั้นก็จะมีคำสอนมีอยู่ว่าแม้ทำความผิดหรืออกุศลธรรมครั้งเดียวคิดว่าไม่เป็นไรคำว่าไม่เป็นไรตัวนี้สามารถนำพาไปให้ทำอกุศลธรรมที่เป็นใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเฝ้าระวังจิตอยู่สม่ำเสมอทำอยู่เนืองๆทำอยู่บ่อยๆนี่เมื่อทำอย่างนี้เนี่ยกุศลธรรมมันก็จะเกิดกุศลธรรมที่นี้ก็คือเราเนื่องจากว่าเฝ้าจิตดูอยู่อย่างงี้เวลาที่จิตมันไหลไปในอกุศลธรรมเราก็หยุดได้ปั๊บนะแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ถอนนะครับหรือว่าขัดเกลากิเลสได้กุศลธรรมก็เพิ่มขึ้นกุศลธรรมก็เกิดขึ้น เมื่อกุศลธรรมเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีหน้าที่รักษาการรักษานี่แหละเรียกว่ารักษาใจเนี่ยถ้ารักษาใจไว้ได้นะก็จะมีอยู่ในกุศลธรรมอยู่เนืองๆเนี่ยก็คือเราไม่ให้จิตเนี่ยไหลไปในอกุศลธรรมแต่จะให้มาอยู่นะให้มาอยู่กับกุศลธรรมแต่โดยธรรมชาติแล้วก็คือการจะให้จิตอยู่ในกุศลธรรมเนี่ย เนื่องจากว่าจิตมันไวดำเนินไวแล้วก็ทำงานไวเราก็ต้องมีที่ตั้งเอาไว้ต้องมีที่ว่างเอาไว้นั่นเป็นเหตุที่สติปัฏฐาน4มีเอาไว้ให้เรากำหนดอยู่ในเบื้องหลังอยู่เนืองๆคอยช่วยเหลือเราอยู่เนืองๆกุศลธรรมมันก็จะเกิดเพราะฉะนั้นการทำสมาธินี่ก็คือเพื่อตัดกระแสที่โลกมันมีอยู่แล้วชอบไหลไปตามกระแส ก็เรียกว่าทวนกระแสนั่นเองเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าหากว่าเราพิจารณาประวัติพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตามทำนายหรือก่อนทำนายก็ว่าได้หรือไม่มีทำนายก็ได้คือพระองค์เนี่ยเกิดในตระกูลกษัตริย์นะก็มีโภคสมบัติพร้อมทุกด้านทุกอย่าง ในขณะเดียวกันการทำนายเนี่ยก็บอกว่าท่านจะเป็นจักรพรรดิท่านจะเป็นพระราชาที่สามารถครองเมืองได้มากมายการครองเมืองได้มากมายก็กล่าวเหมือนกับว่าท่านก็จะเป็นกษัตริย์พิเศษที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ในสมัยนั้นๆไปนั่นคือกระแสที่ท่านจะเป็นแต่ท่านก็ทวนกระแสท่านเห็นว่าอันนี้คือไม่ใช่หนทางอันนี้คือไม่ใช่เส้นทางที่จะควรจะดำเนินต่อไปถ้าหากว่าลองพิจารณาดูนะถ้าหากว่าพระองค์ได้เป็นกษัตริย์องค์หนึ่งและอาจจะเป็นจักรพรรดิก็ได้คนจะพูดถึงท่านน้อย นะบางทีอาจจะหายไปในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้เหมือนกับพระราชาต่างๆคนสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์มากมายหายไปกับประวัติศาสตร์เลยแม้พระองค์เองก็อาจจะหายไปในประวัติศาสตร์ด้วยเช่นกันอาจจะเลี่ยนกันแค่เปลี่ยนเป็นบทหนึ่งบทใดบทหนึ่งว่าการละครั้งหนึ่งเคยมีมาแล้วว่ากษัตริย์คนคนนี้มีชื่อว่าอย่างนี้เคยปกครองอยู่ด้านเหนือทางอินเดียอ่าเป็นต้นเท่านั้น หรือบางทีอาจจะไม่ค้นพบเลยก็ว่าได้แต่เนื่องจากว่าท่านทวนกระแสก็คือทิ้งกระแสของโลกที่เขามีอยู่ท่านก็สละราชสมบัติออกบวชแสวงหาแสวงหาโมฆะธรรมและเมื่อแสวงหาโมฆะธรรมเสร็จเรียบร้อยท่านก็ไม่ได้บรรลุพระองค์คนเดียวด้วยเช่นกันนะท่านก็แบ่งปันธรรมะที่พระองค์ได้ค้นพบ นั่นเนี่ยเรียกว่าทวนกระแสเพื่อที่จะหาความสุขที่เป็นนิรันดรที่เป็นกุศลธรรมที่ยิ่งใหญ่
กลายเป็นประวัติของท่านก็เลยจดจำจารึกเอาไว้อย่างต่อเนื่องจนกระทั่งผ่านมาตั้ง2,000กว่าปีคนจำนวนมากก็ยังนับถือท่านกราบไหว้ท่านบูชาท่านแล้วก็นำคำสอนของท่านเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนอกเหนือจากนั้นก็คือจรนรอยตามพระองค์เพื่อที่จะพ้นทุกข์นั่นเองอันนี้ก็คือผลที่เกิดจากการทวนกระแสนั่นเองในลักษณะเดียวกันอีกกรณีหนึ่งโดยธรรมชาติกระแสของสมัยนั้นก็คือว่าการทำสมาธิเนี่ยก็คือต้องอดอาหารต้องทรมานกายซึ่งพระองค์ก็ได้ทำนะอดอาหารนะแล้วก็ทำทุกขกิริยาอยู่ตั้งนานหลายปีเลยทีเดียวแต่การอดอาหารกับการทำสมาธิแบบนั้นอดทุกขกิริยาแบบนั้นพระองค์ก็ได้พิจารณาเห็นแล้วว่าไม่ใช่เส้นทางที่ถูกไม่ใช่เส้นทางที่เป็นสัมมาที่จะพาให้เราพ้นทุกข์ท่านก็เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่การเปลี่ยนวิถีชีวิตก็คือทวนกระแสเหมือนกันเพราะว่าสมัยนั้นเขามีความเชื่ออยู่อย่างนั้นว่าต้องทรมานกายนั่นคือกระแสที่มีอยู่ในสมัยนั้นแต่เมื่อพระองค์พิจารณาเห็นแล้วว่านั่นคือไม่ใช่เส้นทางที่ถูกทางท่านก็เปลี่ยนเรียกว่าทวนกระแสท่านกล้าที่จะเปลี่ยนเพราะเห็นว่ามันคือไม่ใช่เป็นกุศลและมันไม่ใช่เป็นกุศลที่จะพาให้เราเจริญสมาธิจนได้ฌานปัญญาบรรลุไป เมื่อท่านได้เปลี่ยนนะเปลี่ยนเส้นทางก็คือทวนกระแสเนี่ยปัญจวัคคีย์ที่คอยรับใจพระองค์ก็เห็นว่าท่านอ่านอกรีดนะท่านไม่คงไม่บรรลุแล้วในเมื่อไม่บรรลุแล้วพวกท่านก็ทิ้งท่านไปอยู่ในป่าคนเดียวถึงกระนั้นพระองค์ก็ไม่หวั่นไหวสิ่งที่ท่านเห็นว่านั่นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องท่านก็ปล่อยเสร็จแล้วท่านก็ทำสิ่งที่เป็นกุศลสิ่งที่จะทำให้เราที่สิ่งที่จะทำให้ท่านบรรลุนั่นเองและสุดท้ายผลก็คือท่านบรรลุโทษทีมีปัญหานิดหนึ่งและสุดท้ายท่านก็บรรลุธรรมจริงๆในลักษณะนี้เองนะเราก็ต้องมาพิจารณาอยู่เช่นกันว่าในวิถีชีวิตของเรานั้นเราก็ต้องมาเฝ้าดูจิตของตนเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นเป็นกุศลหรืออกุศลสิ่งที่จิตปกติชอบไหลไปนั้นก็คือไปในทางที่เป็นกุศลหรืออกุศลนั่นเองถ้าหากว่าเรากำหนดรู้กำหนดทันและกำหนดเห็นว่าจิตโดยปกติเนี่ยสิ่งที่ไปทำชอบไปทำนั้นเป็นอกุศลนะเราก็ควรจะต้องละนะหรือลดก่อนแล้วก็ละแต่การที่จะลดและก็ละเนี่ยก็เหลือเราต้องมีศรัทธาและความเพียรเยอะเหมือนกันแล้วก็ขันติก็ต้องมีมากเช่นกันถ้าหากว่าไม่มีศรัทธาไม่มีความเพียรแล้วก็ไม่มีขันติเนี่ยลดได้ไม่กี่วันเดี๋ยวก็กลับไปทำใหม่เหมือนกับว่ามีลูกศิษย์ท่านหนึ่งเขาอายุประมาณสัก30 ปีนะรู้จักกันมาประมาณ6-7 ปีแล้วเขาก็สูบบุหรี่และดื่มเหล้าอยู่เป็นประจำเหมือนกันนะแต่นี้มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาอยากจะเลิกบุหรี่เขาก็เลยตั้งใจจะเลิกนะเขาก็เลิกจริงๆแล้วเขาก็นับวันทุกวันนะมาถึง100 วัน100 วันก็ปุ๊บ ความต่อเนื่องความเพียรนั้นไม่มีขันติไม่มีเขาก็อึดอัดใจอยากจะไปหาเพื่อนอยากจะฉลองอยากจะอ่าไปอยู่หรือคุยหรือว่าสังสรรค์กับเพื่อนทีนี้วันที่100เนี่ยก็คือเขาก็บอกว่าทำพอแล้วก็กลับไปฉลอง
ฉลองก็คือไปดื่มเหล้าสุราอีกครั้งหนึ่งแต่ผลที่ตามมานั้นก็คือว่า100 วันที่เขาไม่สูบไม่ดื่มเนี่ยเขานอกจากจะได้เก็บเงินนะนอกจากจะได้เก็บเงินแล้วสุขภาพเขาก็ดีขึ้นการคิดการตัดสินใจมันก็ดีขึ้นแต่เนื่องจากว่าความขันติไม่มีแล้วก็อยากจะไปตามตามโฟลว์หรือว่ากระแสของโลกที่โลกมันเป็นอย่างนั้นเขาก็กลับไปโลกเดิมเงินที่เก็บได้มันก็หายไปกับตาหวายวับเลยอย่างนี้และผ่านไปเดือนกว่าๆเขาก็กลับมาพูดอีกเรื่องนี้เหมือนกันนะแต่ถามว่าเขามีความเพียรและขันติมีไหมศรัทธาเขามีไหมเขาไม่มีก็เลยยังไม่กล้าที่จะทำต่ออีกยังไม่มีความอ่าตั้งใจที่จะทำต่อก็ยังดื่มเหล้าดื่มสูบบุหรี่ต่อไปล่าสุดที่เจอนั่นก็คืองานที่เขาทำอยู่นั้นก็ทางบริษัทก็ไล่ออกจากงานแล้วเช่นกันในนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องมีความเพียรและไม่ต้องมีศรัทธาด้วยแล้วก็อ่าเราต้องมีขันติทำต่อเนื่องอย่างนี้เราก็ทำได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิของเราเนี่ยนะคืออยากจะให้เข้าใจว่าแทนที่จะอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเฉยๆแล้วก็เกิดสมาธิเนี่ยก็คือเราต้องเจริญให้เป็นนะก็คือเจริญกุศลธรรมให้เพิ่มขึ้นอืมการเจริญกุศลให้เพิ่มขึ้นนี่แหละคือจุดประสงค์ของการคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ว่าให้เจริญกุศลธรรมไปเพื่อที่จะ บรรลุหรือขัดเกลากิเลสจนบรรลุธรรมนั่นเองถ้าเราทำได้นะเราก็แน่นอนก็การทำสมาธินั่นก็คือมีผลต่อชีวิตนะผลต่อวิถีชีวิตของเราแล้วเราก็จะหาความสุขได้ในทุกระดับทุกสถานะทุกตอนเลยจะไปอยู่ที่ไหนยังไงเราก็สามารถหาความสุขได้เพราะเราสามารถอ่ารู้ได้ว่าจิตของเรานั้นเป็นอย่างไร แต่นี่อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการจะรู้จิตที่ชัดเจนว่าไปกุศลหรืออกุศลเนี่ยก็ต้องมีการเปรียบเทียบการเปรียบเทียบนี้แหละถ้าจะทำได้ก็ต้องมีเส้นขีดเส้นขีดตรงนี้ในทางพุทธศาสนาก็คือมีไว้อยู่2อย่างอย่างที่1ก็คือการให้ทานอย่างที่2ก็คือการรักษาศีลการให้ทานกับการรักษาศีลนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเส้นที่จะทำให้เราเห็นความดีและความไม่ดีนั่นเองอืมถ้าหากว่ายังไม่มีเส้นเราก็จะไม่รู้ว่าอันที่ว่ามันร้ายไปในกระแสนั้นคืออะไรอันที่ว่าร้ายไปในกระแสจนเพลิดเพลินในอกุศลธรรมนั้นเป็นอย่างไรเพราะนั้นการทำสมาธิเนี่ยเราก็ต้องเฝ้าดูนะในจิตนะในระดับจิตที่ว่าชอบที่จะให้ทานหรือเปล่าแล้วก็ชอบที่จะรักษาศีลหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราคอยรักษาศีลอยู่คอยให้ทานอยู่เนืองๆเนี่ยเราก็จะรู้ว่าจิตเนี่ยมักจะไปในทางที่จะให้ทานมากน้อยเพียงใดมักจะไปในการรักษาศีลมากน้อยเพียงใดนะนะถ้าเราจิตของเราไปในทางนี้บ่อยๆมากๆก็เรียกว่ากุศลธรรมกำลังเจริญ แต่ถ้าหากว่าไม่ไปในทางนี้แล้วก็อ่าผิดศีลอยู่เนืองๆนั่นก็แสดงว่าอกุศลธรรมกำลังมาแรงและเราก็เพลิดเพลินกับอกุศลธรรมนั่นเองดังนั้นการที่จะมาใช้ในชีวิตประจำวันเรื่องสมาธิเนี่ยก็คือ2อย่างนี้แหละจะค่อยช่วยเหลือเราให้รู้ว่าเราเนี่ยอยู่ในกุศลหรืออยู่ในอกุศลนั่นเอง นั้นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะที่มาฝึกฝนอยู่เป็นประจำเพื่อจะได้เห็นกุศลธรรมกับอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราเพื่อที่จะเราได้ใช้ความเพียรลดละเลิกสิ่งที่เป็นอกุศลแล้วก็
พัฒนาเพิ่มขึ้นเพิ่มพูนให้กุศลธรรมเกิดขึ้นในจิตสันดานของเราซึ่งจะนำความสุขมาให้กับชีวิตของเรานั่นเองจะพอสมควรแก่เวลาสำหรับในวันนี้นะก็ต่อจากนี้ไปเราจะได้ทำสมาธิกันนะก็ขอเชิญทุกท่านนั่งสบายๆนะนั่งให้ผ่อนคลายแล้วก็น้อมเอาอารมณ์กรรมฐานของตนมาพิจารณาพิจารณาในอารมณ์นั้นๆเพื่อให้เกิดความสงบสบายของจิต เมื่อสงบสบายของจิตแล้วก็ลองพิจารณาดูจิตเนี่ยไหลไปในด้านไหนมากกว่ากันระหว่างกุศลธรรมกับอกุศลธรรมคิดในสิ่งที่เป็นกุศลหรืออกุศลธรรมมากกว่ากันแล้วค่อยพิจารณาไปเรื่อยๆถ้าเวลาที่เรากำหนดทันเราก็เห็นว่าจิตเนี่ยไหลไปในอกุศลธรรมเราก็หยุดทันทีว่าอ้อคิดอย่างนี้หยุดทันทีแล้วก็กลับมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน ถ้าหากว่ากุศลธรรมเกิดขึ้นเราก็อ่ายินดีกับการเจริญกุศลกรรมแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐานเพื่อไม่ให้ไหลไปในอารมณ์นั้นจนขาดสตินะถ้าพิจารณาอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอสมควรแก่เวลานะ
อสมควรแก่เวลานะสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันดามิสัมปโสสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเตแผ่เมตตานะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนตัวเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเวลาพ้นตัวจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยพยาปชาพ้นตัวจงเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาพ้นตัวจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขียตานังปริหารันตัวจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งสิ้นเถิด ไหว้พระนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้สมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุกประการเถิดสาธุ